วันนี้เราก็อยู่ที่คลองวานนะครับกับเรือนะเสปะการังเทียมนะครับอันนี้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่บีวันนี้เป้าหมายยังไงบ้างพี่เป้าหมายก็ตกให้ได้ปลาอะไรก็ได้ขอให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเรื่องเราจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้ปลาตัวแรกไม่รู้เรื่องแน่นอนวันนี้เราก็มากัน5คนนะครับก็มีพี่บีพี่วิทย์พี่อ้วนผมแล้วก็นาเดียวนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับเมื่อกี้พี่วัดแรงไหมพี่วิทย์วัดเบาอ๋อโอเควัดหนักเป็นภาษาเฮ้ยปลากระป๋องย่างแล้วปลาย่างมาแล้วผมบอกแล้วผมลงเนื้อเสผมไม่ค่อยอินทรีย์หรอกไม่ได้ปลาคุยได้นี่ไม่ยอมตกไหนพี่วิทย์ไหนขอสัมภาษณ์เลยครับต้นมือเลยครับงดงามครับน้ำเช้าอินทรีย์ตัวแรกเสียต้องหาเรื่องทางสมองด้วยอยู่ที่น้อง27ครับเปิดเลยนะ27ไม่มีครับไม่มีไม่มีลมเลยนะพูดถึงร้อนอบอ้าวเลยดีพี่อย่างเงี้ยปลาดีแล้วน้ำเดือดดีแต่น้ำใกล้จะขึ้นนะน้ำยังไม่ขึ้นมีตัวฝนสังเปล่า หมดครั้งปลา
นี่แล้วยืดปาก ครับไม่เป็นไรครับ โอเคทางนี้ก็ได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยพลิกในโปรแกรมนะครับ โกโมโกคันสตอมมอนสตาร์นะครับ ยาวครับ คันบอลตาลอกนิ้วมา อย่าประมาท งั้นมันว่ายจากตรงนั้นมาอยู่ใต้เรือใช่ไหม ลอยมาแล้วลอยมาแล้วลอยมาแล้ว โอ้ใช่ ลอยมาแล้ว จิกข้างลำตัวหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรง ครับผมเอาหมดแล้วครับ10ข้าง ถือว่านับหนึ่งใช่ไหม ขอให้เป็นอินทรีย์นะครับ ไปอีกใต้เรือครับติ๊กใต้เรือเลย โอ้ยพวกหารไปครึ่งแล้ว เฮ้ย ใหญ่มีใหญ่กว่าหารไป โดน ครึ่ง แบ่งโดนแบ่ง โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย โอ้โห ถ่ายรูปก่อน โอ้10 โลอ่ะ ถ่ายรูป โดนแบ่งอะ ตัวที่กัดพี่ไปเนี่ย10 โลนะพี่ เก้ ป่าขนาดเนี้ย อ๋อพี่อ้วนโดนแล้วสีโอ้โห
สวิงเลยครับ ยอมแล้ว ยูรบมาเล่นนี่ไงร้อย แต่ว่าอีกนาน ไม่เป็นไรผมสู้ไหวยังไงสวนกระแสเพื่อนก็ใช้โคยกะใช้โกมาเมะอยู่คนเดียวสับสั้น มีอีกตัว ๆต้องเป็นคู่ใช่ไหม เดี๋ยวเบ็ดหมด อีกนานใช่ไหม พักอย่างเงี้ย ออกท้ายเรือแล้วสายให้ปัดท้ายเรือเก็บก่อนเอาซ้ายหนึ่งตัว มีตามไหมพี่วิทย์ ไม่เห็นมันใหญ่แล้ว แล้วก็บอกคันแกเซนไม่ดี ปลาอะไรครับพี่วิทย์ปลาอะไร ช่อนปลาช่อนหัวขาปลาช่อนกับหัวขา ก็เลยบอกกระโดดนี่เหรอหนูเล่นได้ ระวังโดนใบพัดนะพี่เห็นอยู่เลี้ยงอยู่ เซนมันทึบป่ะพี่คันรุ่นเนี้ย เดี๋ยวจะเอาหัวลงเข้าหาฝั่งนะเอาหัวเข้าหาฝั่งเดี๋ยวหน้าจูงมานะ หมุนไว้พี่เก็บไว้งัดไม่ได้ก็หมุนไว้งัดได้ก็หมุนไว้หมุนไว้ งัดได้ลอยแล้วเมื่อกี้การหางปุ๊บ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  มันมีก๊อกปลาช่อนอ่ะ 3-4 ก๊อกมันแหละโตขนาดนี้ รู้สิบถึงไหม10อ่ะถึงไม่ถึง ยาวเป็นเมตร ไม่ถึง หัวเท่ากะลาตาเท่าเม็ดบัวเลยวะถึง10ตัวนี้10หลบเดี๋ยวหลบ เฮ้ยตัวไม่ใหญ่มันสู้จับตรงนั้น โอ้ใหญ่กว่าของไอเดี่ยวแป๊บหน่อยเดียวเองเดี๋ยวนะที่รอมันขึ้นมาก่อนที่รอมันขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งดูหมิ่นมันเลยพี่ทำอะไรกันครับ เกี่ยวกระโปรงมันเล็กกลัวไม่อยู่ไง แล้วเสียเขาหยอกก๊อก2ไปอีกแล้ว อันนี้ไม่มีกองแล้วไม่ต้องกลัว เฮ้ยมึงอย่าไปมุดกังหันเรือ พี่อ้วนครับขยับขาฝั่งนี้หน่อย พยายามหมุนพี่พยายามหมุนไว้ครับให้สายตึงพยายามหมุนไว้ครับงัดไปเรื่อยพยายามหมุนครับพี่พยายามหมุนมาคนโซลิดครับติดไหม ได้ได้ติดครับติด เขาบอกเรา10เลยนะ โคยิกะนะครับสู้หรือจะสู้ นั่นอาสมพระเจ้าตาป่ะวะนะ พระเจ้าตากตอนฝึกไอ้นี่ชื่ออะไรมาดิ ศรัทธาในโกเมะและสิ่งดีๆจะบังเกิด